ชุดใบจานที่ได้มาตอนซื้อยังไม่พร้อมนำไปใช้งานทันทีนะครับเราต้องทำการประกอบใบจานซะก่อนวิธีการประกอบชุดจานรับสัญญาณดาวเทียมมีขั้นตอนยังไงบ้างไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนแรกประกอบชุดยึดใบจานและแขน ULNB โดยให้ลูกศรชี้ลงด้านล่างไขน็อตเชื่อมต่อให้แน่นจากนั้นให้คว่ำใบจานลงนำชุดยึดคอจานมาประกอบเข้ากับรูน็อตให้ตรงกันทั้ง4จุดแล้วขันน็อตยึดใบจานให้แน่นปิดจุกยางกันน้ำด้านบนประกอบชุดจับ ULNB เข้ากับหัวยึด LNB ใช้ประแจเบอร์ 10 ขันให้แน่นใส่ ULNB กับตัวจับให้หัวรับสัญญาณหันไปที่ใบจานแล้วขันน็อตให้แน่นพอประมาณขั้นตอนการเข้าหัว F-Type กับสายสัญญาณ RG6 ใช้ครีมปอกสายหรือมีดคัตเตอร์ที่เตรียมไว้ปอกสายสัญญาณ RG6 ชั้นที่ 1 ออกรวบชิลไปด้านหลังทั้งหมดเพื่อไม่ให้ชิลพันกับแกนกลางที่เป็นตัวนำสัญญาณใช้มีดคัตเตอร์ตัดปลอกและโฟมที่หุ้มสายทองแดงที่เป็นตัวนำสัญญาณออกระวังอย่าให้สายทองแดงขาดดึงโฟมออกจนเห็นสายทองแดงประมาณ 5-6 มิลลิเมตรสวมจุกยางกันน้ำสวมหัว F-Type แบบบีบให้ทับส่วนที่เป็นชิลพอดีใช้ครีมบีบหัว F-Type ที่ปลายสายให้แน่นทำการเข้าหัว F-Type ที่ปลายสายอีกด้านด้วยวิธีการเดียวกันครับนำชุดจานที่ประกอบเสร็จแล้วมาสวมกับขาตั้งจานที่จุดติดตั้งแล้วขันน็อตให้แน่นพอประมาณเพื่อให้ปรับทิศใบจานได้ในการตั้งค่าขั้นต่อไปเสียบสายสัญญาณ RG6 ต่อที่ขั้ว ULNB โดยหมุนหัวต่อสายให้แน่นใช้เทปพันละลายพันรอยต่อที่ขั้ว RG6 ปิดจุกยางกันน้ำเพื่อกันน้ำซึมเข้าสายจนอาจทำให้เกิดไฟลัดวงจรประกอบ ULNB โดยให้หันหน้าเข้าหาใบจานและให้ขั้ว ULNB อยู่ทางขวามือเฉียงลงมาที่ตำแหน่งประมาณ 4 นาฬิกาปรับหน้าจานและคอจานให้ได้มุมกวาดประมาณ 240 องศาทิศตะวันตกเฉียงใต้และมุมเงยประมาณ 60 องศาโดยดูจากตัวเลขที่ยึดคอจานเก็บสายสัญญาณให้เรียบร้อยโดยใช้เคเบิลไทยพันเก็บทั้งด้านหน้าและด้านหลังควรเหลือความยาวของสายสัญญาณไว้เพื่อในอนาคตต้องมีการเคลื่อนย้ายจานในตอนต่อไปพี่ไทยคมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อสายสัญญาณจากจานดาวเทียมเข้าสู่เครื่องรับสัญญาณครับ